สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลนะครับไม่ว่าจะมาจาก Facebook YouTube หรือว่าช่องทางอื่นนะครับตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับ Option Car Channel กันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา DIY นะครับอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีรถกระบะนะครับนั่นก็คืออุปกรณ์ตัวล็อกฝาท้ายรถกระบะนะครับรถกระบะเนี่ยนะครับเวลาเราซื้อมานะครับตอนแรกเนี่ยมันจะไม่มีแคปติดมานะครับมีฝาท้ายนะครับอย่างเดียวนี่นะครับฝาท้ายตัวนี้นะครับเราสามารถเปิดปิดได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของรถนะครับแต่ว่าถ้าเราติดแคปมาเนี่ยนะครับตัวแคปมันจะเป็นตัวที่มาล็อกฝาท้ายทำให้ฝาท้ายไม่สามารถเปิดออกได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวสมมุติว่าไม่มีแคปนะครับผมจะลองเปิดแคปข้างหลังโหลดดิ้งนะครับนี่นะครับฝาท้ายก็สามารถถูกเปิดโดยที่จะเป็นเจ้าของหรือคนอื่นสามารถเปิดได้เลยนะครับจะมีคนมาเปิดฝาท้ายนะครับหรือของเรานะครับหรือว่านะครับมันจะมีอุปกรณ์อยู่2ตัวนะครับที่ถ้าฝาท้ายเนี่ยนะครับถูกเปิดออกนะครับอาจจะโดนขโมยหายได้นะครับก็คือฝาท้าย2ชิ้นนี้นะครับแก้ไขควงหัวแฉกตัวเดียวก็สามารถที่จะขโมยไปได้ละนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เรามา DIY กันนะครับทำยังไงให้ล็อกฝาท้ายตัวนี้นะครับหลักการทำงานก็ง่ายๆนะครับก็คือใช้รีโมทเดิมของรถนะครับถ้าเรากดล็อกฝาท้ายก็จะล็อกด้วยนะครับถ้าเรากดอันล็อกนะครับฝาท้ายก็จะสามารถเปิดได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าทำกันยังไงนะครับแล้วก็อุปกรณ์มีอะไรบ้างตามมาครับครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์หลักๆที่จำเป็นต้องใช้กันนะครับตัวแรกเลยนะครับหัวใจหลักของวงจรตัวนี้ชุดนี้นะครับก็คือปืนเซ็นทรัลล็อกนะครับตัวนี้เอาไว้ดึงแขนกระเดื่องแขนค้ำกระเดื่องนะครับเอาแบบที่มีเข้า2เส้นก็พอนะครับตัวนี้ที่ต่อมาก็เป็นนะครับเด็กรูนะครับเด็กรูตัวนี้ก็มีขายตามร้านก่อสร้างทั่วไปนะครับตัวนี้อาจจะต้องใช้2เส้นนะเพราะว่าตัวหนึ่งจะเป็นใช้ทั้งอันจะเป็นตัวทำโครงนะครับชิ้นหนึ่งก็จะตัดเป็น2ชิ้นย่อยนะครับชิ้นหนึ่ง3รูนะครับ3รูก็เจียหัวท้ายให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะใช้4รูนะครับ4รูก็เจียหัวท้ายให้เรียบร้อยตรงนี้น็อตสกรูนะครับตัวนี้เอาไว้ยึดแขนค้ำกระเดื่องนะครับตัวนี้ใช้ประแจเบอร์10ขันนะครับส่วนในตัวนี้นะครับสกรูตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ยึดแขนกับตัวปืนตัวนี้นะครับดึงปึ๊ดอย่างนี้นะครับโอเคนะครับแล้วก็ชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นสายไฟนะครับสายไฟหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นตัวกระเดื่องนะครับที่เอาไว้ดึงเวลาเราเปิดฝาท้ายนะครับอันนี้ยังไม่ได้ดึงนะครับเดี๋ยวตอนดึงมันก็จะนะครับไปดึงตัวสลัก2ข้างเข้ามาดึงปึ๊ดเนี่ยนะครับมันก็ไปดึงสลักที่ล็อกกับตัวปีกนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับปึ๊บสลักหลุดปุ๊บก็ดึงเปิดฝา
ระโปรงท้ายออกมาฝาท้ายออกมาได้ทั้งสองข้างก็เหมือนกันนะครับหลักการทำงานโอเคครับหลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะต้องมีการตัดแต่งนิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็นเหล็กรูนะครับตัวหลักนะครับเหล็กรูยาวประมาณ1 ฟุตตัวหลักนะครับเราก็มาดัดงอให้มันสูงขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ให้เข้ารูปตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับส่วนถัดมานะครับจะเป็นเหล็กค้ำนะครับเหล็กค้ำ2 ชิ้นที่จะมาช่วยกันนะครับเป็นแขนนะครับก็คือเหล็กชุดนี้นะครับชุดนี้ผมใช้1 2 3 3 รูนะครับ3 รูเจียหัวท้ายให้เรียบร้อยนะครับชิ้นนี้4 รูนะครับ1 2 3 4นะครับเจียหัวท้ายเรียบร้อยเหมือนกันนะส่วนนี้จะเป็นปืนนะครับเป็นปืนเซนทรัลล็อกที่เราไว้ใช้ในการดึงนะครับดึงชุดแขนตัวนี้นะครับแขนค้ำเหล็กค้ำตัวนี้นะครับส่วนตำแหน่งยึดก็ต้องไปดูนะครับว่าจุดแขนมันยืดหดเนี่ยนะครับประมาณไหนนะครับที่เราต้องการโอเคนะครับทีนี้เรามาดูการทำงานกันนะครับการทำงานนะตอนนี้รถอยู่ในสถานล็อกอยู่นะครับฝาท้ายก็จะถูกล็อกไปด้วยถ้าเราต้องการจะปลดล็อกนะครับปลดล็อกฝาท้ายหรือว่าปลดล็อกรถนะครับเราก็กดปุ่ม unlock 1 ครั้งนะครับตัวปืนเซนทรัลล็อกก็จะดึงชุดขาตัวนี้ขาเหล็กค้ำตรงนี้ออกทำให้เราสามารถที่จะนะครับเปิดฝาท้ายตรงนี้ได้นะครับทีนี้นะครับถ้าเราต้องการจะล็อกฝาท้ายหรือว่าล็อกรถนะครับเราก็กดปุ่มล็อกธรรมดาเลยนะครับตัวปืนเซนทรัลล็อกก็จะดันตัวเหล็กค้ำตัวนี้นะครับเข้ามาค้ำไอตัวกระเดื่องทำให้ไม่สามารถที่จะกดเปิดฝาท้ายได้หลักการทำงานก็แค่นี้เองง่ายๆส่วนชุดไฟนะครับก็ไปจัมป์กับตัวนะครับชุดมันจะมีชุดคอนเนคเตอร์อยู่ตรงฝั่งด้านล่างตรงคนขับนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นรูปภาพนะครับแทรกเข้ามาในคลิปไว้ให้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาไปนะครับลองจัมป์แล้วก็ติดตั้งดูได้นะครับโอเคครับตอนนี้เราติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบการทำงานกันโอเคไปครับตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับเดี๋ยวผมกดล็อกอีกทีนึงนะครับล็อกไม่เปิดฝาไม่สามารถเปิดฝาท้ายได้นะครับเดี๋ยวผมกดล็อกนะครับกดล็อกนะครับไม่ต้องเปิดฝาท้ายได้แล้วก็เราจะกดอันล็อกรถโอเคนะครับนี่ก็จะเป็นการทำงานของตัวอุปกรณ์นะครับผมว่าเพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์ใช้งานกับรถกระบะของเพื่อนๆกันนะครับตัวนี้จะเป็น Isuzu นะครับ All New D-Max ตัว Daylight นะครับต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าชุดไฟเพราะชุดไฟแต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงจะถูกใจเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้านล่างให้ด้วยนะครับแล้วก็มีคลิปใหม่ๆอะไรก็จะทำให้เพื่อนๆสามารถเข้ามาติดตามชมได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ